ครับผมอยู่กับผมจารณินคนบ้านๆนะครับโอ้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วพี่น้องเว้นระยะห่างขนาดสำหรับปีนี้ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อปัจจัยหลายอย่างพี่น้องหลักๆก็คือด้านสุขภาพเปิดปีใหม่มากกับไข่เลยพี่น้องไข่เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์นะเพิ่งไข่เนี่ยนี่แหละก็สิบ่ได้คอยลงคลิปด้วยพี่น้องเด้อผมก็มีงานมีการพี่น้องต้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดอาชีพหลักดีกว่าพี่น้องงาน YouTube เป็นงานรองละได้บ่ได้หลายแล้วพี่น้องเปลี่ยนไปละมีเวลาพุ่นละจังได้มาถ่ายมาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อขอบคุณ FC ทั้งหลายเด้อที่ติดตามผมมาตลอดเนาะเรียกว่าละสิมามุ่งมั่นได้ YouTube ก็บ่ไหวพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้ทุกเดือนหั่นนะบอกตรงๆเลยคันได้ทุกเดือนก็เต็มที่ก็มันก็บ่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายของเฮานะค่าใช้จ่ายของเฮามันหลายลูกสาวก็ยังเรียนอยู่ค่าใช้จ่ายสูงขนาดโอเคพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าคลิปนี้สิได้ถ่ายหยังแน่เนาะเจอกันใหม่ที่หน้าเด้อพี่น้องเด้อรักษาสุขภาพด้วยโอเคบ๊ายบาย